ตีทางอากาศผมนักเรียนในร้อยนภัสจันทร์เสริมพงศ์ที่1ตอนขอไข่2เลขที่10ครับ ท่าที่1เตรียมตัว ท่าที่1เตรียมตัวปฏิบัติ ท่าที่10ข้าพเจ้าไม่เข้าใจท่าที่10ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ท่าที่2รวมพล ท่าที่2รวมพล ท่า ป ที่ ฏิบัติ 11ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไรท่าที่11ไม่เข้าใจคำสั่งให้ปฏิบัติอย่างไร ท่าที่3ข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยัง ท่าที่3ข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยัง ท่าที่ ปฏิบัติ 12เพิ่มความเร็วท่าที่2เพิ่มความเร็ว ท่าที่4ไปข้างหน้าตามข้าพเจ้า ท่าที่4ข้างหน้าตามข้าพเจ้าปฏิบัติ ท่าที่13เริ่มยิงท่าที่14หยุดยิง ท่าที่5มาหาข้าพเจ้า ท่าที่5มาหาข้าพเจ้าปฏิบัติ ท่าที่15เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่ ท่าที่6หยุดพัก เลี้ยวขวา ท่าที่6หยุดพักปฏิบัติ ท่าที่16เตรียมปฏิบัติการ ท่าที่7ลูกขบวนหมู่แถวตอน ท่าที่7ลูกขบวนหมู่แถวตอนปฏิบัติ ท่าที่17ติดดาบท่าที่17ติดดาบท่าที่18 ท่าที่8กระจายกำลัง ท่าที่8กระจายกำลังปฏิบัติ ท่าที่19เริ่มปฏิบัติการท่าที่19เริ่มปฏิบัติการ ท่าที่9ถูกโจมตีทางอากาศ ท่าที่9ถูกโจมตีทางอากาศปฏิบัติ ท่าที่20สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ท่าที่20สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ ท่าที่10ข้าพเจ้าไม่เข้าใจ ท่าที่10ข้าพ ท่า เจ้า ที่ เข้าใจปฏิ 21พ บั บ ติ ฆ่าศึกท่าที่21พบฆ่าศึก ท่าที่11ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไร ท่าที่11ไม่เข้าใจคำสั่งจะให้ปฏิบัติอย่างไรปฏิบัติ น้อยครับ ท่าที่12เพิ่มความเร็ว ท่าที่12เพิ่มความเร็วปฏิบัติ ท่าที่13เริ่มยิง ท่าที่13เริ่มยิงปฏิบัติ 3 2เอง ท่าที่14หยุดยิง ท่าที่14หยุดยิงปฏิบัติ ท่าที่1เตรียมตัว ท่าที่15เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่ ท่าที่15เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาขณะเคลื่อนที่ปฏิบัติ ท่าที่2รวมพล ท่าที่16เตรียมปฏิบัติการ ท่าที่16เตรียมปฏิบัติการป ท่า ฏิ ที่ บัติ 3ข้าพเจ้าพร้อมท่านพร้อมหรือยัง ท่าที่17ติดดาบ ท่าที่17ติดดาบปฏิบัติ ท่าที่4ไปข้างหน้าตามข้าพเจ้า ท่าที่18คุ้มครองการลุกของฝ่ายเรา ท่าที่18คุ้มครองการลุกของฝ่ายเราปฏิบัติ ท่าที่5มาหาข้าพเจ้า ท่าที่19เลิกปฏิบัติ ท่าที่19เลิกปฏิบัติ ท่าที่6หยุดพัก ท่าที่20สัญญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ ลูกข ท่า บวน ที่ หมู่แถว 20 ต สั อ ญ น ญาณเตือนภัยนิวเคลียร์ปฏิบัติ ท่าที่21พบศัตรู ท่าที่8กระจายกำลั ท่าง ที่21พบฆ่าศึกปฏิบัติ ท่าที่9ถูกโจมตีทางอากาศ